ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางจัดงานลำปางมอเตอร์ไบค์ 2015 งานเดียวที่รวบรวมรถจักรยานยนต์และบิ๊กไบค์ใหม่ล่าสุดจากค่ายดังครบทุกรุ่นที่คุณอยากดูครั้งแรกและยิ่งใหญ่ที่สุดในลำปางและพบโปรโมชั่นแรงๆโดนใจภายในงาน 23 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนนี้ณลานรถม้าชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง